Welcome to Thailand สวัสดีค่ะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนมโตนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนมโตนะคะตั้งอยู่ในจังหวัดในพื้นที่สัตหีบนะคะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศิริกิติ์เลยหรือเราจะสังเกตง่ายๆเลยก็คืออู่ตะเภานะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนมโตคือร้านหนูขายอะไรบ้างร้านหนูมีเมนูแนะนำนะคะก็จะเป็นหม้อไฟแล้วก็จะเป็นกะเพราแล้วก็เสริมมานิดนึงก็จะเป็นพวกก้อยพวกส้มตำค่ะเราเรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันโอเคค่ะอันนี้นะคะจะเป็นของส่วนของเนื้อแก้มนะคะที่หนูจะเอามาผัดกะเพราอันนี้จะเป็นหนึ่งในเมนูแนะนำนะคะที่ส่วนมากลูกค้ามาแล้วก็จะสั่งบ่อยก็จะเป็นกะเพราเนื้อเปื่อยนะคะว่าทำกันยังไงลูกค้าบางคนเขาก็จะสั่งเป็นเอ็นแก้วหนูก็จะตุ๋นในน้ำซุปก็ต่ำๆเลย4 ชั่วโมงก็จะเป็นประมาณนี้ก็เป็นรวมไปเลยก็ได้อันนี้สามารถสั่งได้นะคะว่าจะเอาแบบเผ็ดไม่เผ็ดพอดีขั้นตอนการทำนะคะก็จะตำพริกกระเทียมก่อนอันนี้เราจะใส่ปลาร้านะคะหน้าตาน้ำซุปเป็นยังไงนี่เราจะผัดตอนนิดนึงแล้วก็นี่ก็จะเป็นเมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นก้อยนะคะนี่ก็จะเป็นก้อยเนื้อสดๆที่ร้านจะมีเป็นก้อยแล้วก็ซอยจุนะคะ
เป็นของตักสดนะคะในส่วนของตักสดอันนี้คือน้ำปลาแล้วก็จะมีพวกผงชูรสแล้วก็พริกป่นเนี่ยบอกไม่มีหมดก็คือมาที่หม้อไฟหนูจะมีอยู่2ราคานะคะ จะมีราคา189กับ250ก็คือจะเป็นหม้อใหญ่กับหม้อเล็กอันนี้จะเป็นหม้อเล็กนะคะหม้อเล็กหนูจะมีแถมให้ก็คือจะมีเส้นแถมให้2อย่างนะคะเส้นเดียวไหนก็2ไปแล้วก็มีกระเทียมเจียวนะคะกระเทียมเจียวที่ร้านหนูจะคั่วเองนะคะสบายนานนะอันนี้หนูจะใส่เป็นเลือดนะคะจะใส่เป็นน้ำตกให้เดี๋ยวได้เลยแม่เดี๋ยวได้หน่อยค่ะนี่ก็จะเป็นเมนูหลักๆเลยนะคะ ที่ส่วนมากลูกค้าจะมาสั่งแล้วก็จะสั่งเป็นหม้อไฟเป็นกะเพราแล้วก็เป็นก้อยเป็นส้มตำข้าวเหนียวเราก็สั่งนี่เป็นข้าวเหนียวนะคะเราก็จะกินมันนอกเลยเอาเป็นก้อยเราก็จะกินกับเส้นเราก็จะตักเราจะกินเลยถ้าจะกดติดตามหรือถ้าถูกใจหรือชอบคลิปนี้นะคะ ขอให้กดติดตามนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เขาปักไว้ใต้คลิปนะคะว่าชื่อร้านหนูอะไรเฟซบุ๊กอะไรค่ะส่วนอันนี้ก็ Welcome to Thailand Real food, real streets, real stories. This is the Street Food Project.